ำให้หนูเอาน้ำปลาหวานแล้วกะปิจ้ากะปิเดี๋ยวแล้วเนี่ยสุกอร่อยแต่มันก็ไม่เปรี้ยวมันไม่หวานอ่ะมันสามรสอ่ะน้ำปลาหวานไหมจ๊ะ เปรี้ยวไหนมันไหน ไม่มีเปรี้ยวหวานอย่างเดียวลูกสามรส ไม่เอาเปรี้ยวมากนะ เนี่ยไม่เปรี้ยวมาก เปรี้ยวมากนะ ใช่เอาน้ำปลาหวานแล้วกะปิอ่ะเอาลูกสุกให้โอ้ยลูกเสียเลยได้สองลูกแล้วนะ 2 ลูกเท่าไหร่ เอา30เอาน้ำจิ้มมาปลาหวานปะล่ะ ไม่เอา ไม่เอา30 บาทพอคิดยังไงไม่เอานะแบบเปรี้ยวนะถึงก็เปรี้ยวมาเนี่ย